สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่แวนการ์ดไฟท์ไทยแลนด์บายครับช่องผมในคลิปเด็กโปรไฟล์วันนี้กลับมาอีกแล้วนะครับนะเปลี่ยนแคนสักทีนะครับนะวันนี้เรากลับมากับแคนสัตว์โลกผู้อมตีนนะครับผมนะกับแคนหนึ่งที่เรียกว่ามึงออกทีไปนะครับช่วงนี้รู้สึกว่ามึงทำเด็กโปรไฟล์มันเสร็จเมื่อไม่กี่เดือนที่แล้วแล้วก็ต้องมานั่งทำเด็กโปรไฟล์ใหม่ให้มันอีกแล้วนะครับผมกับแคนเกรดเนเจอร์นั่นเองนะครับนะโอเคก่อนอื่นต้องบอกว่าการจัดเด็กไม่มีผิดไม่มีถูกของการจัดเด็กผมถนัดนะครับนะแล้วก็ต้องบอกก่อนเลยว่าเกตเนเจอร์เพิ่มลูกเล่นให้เล่นยากขึ้นแต่มันเป็นลูกเล่นถ้าเล่นเป็นแล้วมันจะสนุกเพราะมันพลิกแพงได้หลายอย่างมากแต่ถามว่าสเกลความเล่นยากก็ยังว่าวุ่นวายพอสมควรนะครับนะโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่าตัวเริ่มครับตัวเริ่มของบิ๊กเบลลี่ถ้าติดตักเซแล้วมีตัวที่ตายสามารถถ้ามันติดตักเซสามารถแซกมันจั่วหนึ่งได้แล้วสามารถเลสมันเองบวกตัวอื่น 2,000 นะครับนะอันนี้ก็เอามาเพื่อเล่นกับบิ๊กเบลลี่คีย์ฐานนะครับนะหมาอียอนะครับนะลายยอ4แล้วก็สแตนที่ไว้ชุบนะครับสุดท้ายฮิวแค่นี้เองง่ายๆนะครับนะก็คีย์ฐานอยู่แล้วยอยัดโซนะครับอันนี้ก็ยัดโซได้นะอันนี้เอาไว้ชุบตัวที่ตายนะครับถ้ามันติดซักเซสแล้วก็ตัวฮิวนะครับนะเดี๋ยวก็มาถามอีกนะครับว่าซักเซสคืออะไรนะครับนะเมื่อมีพลัง1ตัวถึงค่าที่มันกำหนดเนี่ยก็ทั้งหมดติดซักเซสจบแค่นั้นเองง่ายๆต่อมาเกรดหนึ่งครับมีแพนด้านี่ไม่บูสต์ซักเซสและโซบาสปุ๊บมันจะบวก 4,000 แล้วก็ถ้าแวนติดบิ๊กเบลลี่มันจะไม่ตายด้วยความสามารถนะครับอันนี้ก็ตึงเราเล่นบิ๊กเบลลี่อยู่แล้วต่อมาตัวของ PG หลายๆคนถามว่าทำไมเราไม่ยอมใส่ไงแดมทำไมถึงได้ตัวนี้ตัวเนี้ยขออนุญาตอ่านแล้วกันนะครับเพื่อความกระจ่างมันมีเทคในดรอปโซนเจนเบรกหนึ่งนะครับเลือกรีทายยูนิตที่มีความสามารถซักเซส2 ใบเมื่อจบเทิร์นคุณสามารถจ่ายค่าคอร์สถ้าจ่ายค่าคอร์สค้นหาตัวมันเองจากกองการ์ดคุณนะครับแสดงและนำขึ้นมือจากนั้นสลับกองการ์ดก็คือนั่นแหละนะครับถ้ามันมีตัวถ้าเราได้ใช้มันไปแล้ว1 ครั้งเวลาจบเทิร์นเราสามารถรีไทายซักเซสได้ซึ่งถ้าเล่นซักเซสจริงๆจนจบชุดเนี่ยมันตายก่อนนะครับอ่านดีๆนะเทคเกตเนเจอร์มีจั่ว1 ใบและรีไทายอยู่นั้นกับรีไทายอยู่นั้นและจั่ว1 ใบซึ่งไอ้2เทคเนี้ยมันไม่เหมือนกันนะถ้าบอกว่ารีไทายยูนิตนั้นและจั่ว1 ใบคือยูนิตนั้นต้องมีการตายก่อนมันถึงจะได้จั่วแต่ถ้าจั่ว1 ใบนะครับและรีไทายยูนิตนั้นเท่ากับว่ายังไงเราก็ได้จั่วและยูนิตนั้นก็ต้องตายซึ่งแน่นอนครับมารีไทายปุ๊บถ้ามันมีตัวที่ติดยูนิตนั้นเป็นสภาพซักเซสอย่างเงี้ยเราก็สามารถจั่วกลับขึ้นมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปสนใจว่าจะได้จั่วหรือไม่ได้จั่วเพราะยังไงมันได้จั่วอยู่แล้วถ้ามันเทคมันเป็นไปตามนั้นก็คือจั่ว1 ใบและรีไทายเนี่ยนะครับยังไงก็ได้จั่วนะแล้วก็ยังไงได้ PG ขึ้นมืออีกใบหนึ่งจากกองการด้วยแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นเทคได้จั่วก็ดีนะครับนะตัวต่อมาครับผมเป็นตัวนิ่มนะครับอันนี้ลงมาโยนเทค1 ตัวบวก 2,000 แล้วก็ได้ถ้าตีถึง 20,000 ได้หงายแดมชาร์จนะครับแล้วก็ทิ้งไต3นะครับแล้วก็สุดท้ายเป็นกระลอกครับนะถ้ามันติดซักเซสนะครับจบเทิร์นมันตายเนี่ยสามารถเสิร์ฟเกรด2สูงกว่าได้1 ใบนั่นเอง1 หรือ 2ว่ะ2 ใบ1 ใบนะครับนะเมื่อยืนนี้เมื่อถูกรีไทายจากช่องอากาศใช่นะครับมันจะตายแล้วมันจะเพิ่มเกรดให้ตัวเองเอาขึ้นมือทั้งหมด14 ใบนะครับตามนี้มาที่เกรด2ก็จะมีตัวหน้าครับลงมาบวก1 ตัว 4,000 นะครับแล้วก็ถ้ามันติดซักเซสสามารถจบเทิร์นสามารถดีมันกลับขึ้นมือได้นะต่อมาเป็นหมาแพนดี้ครับหมีแพนด้านี้ใส่ไว้แค่2 ใบต่อพอนะครับนะเมื่อมันติดซักเซสครับตีครับผมนะพอมันโจมตีไปโซบัส1ชี้ยูนิตได้2 ตัวนะครับไม่เกิน2 ใบอยู่นั้นบวกไป4,000 นะครับแล้วก็ตอนจบเทิร์นจั่ว1แล้วก็อยู่นั้นตายนั่นเองก็ทำได้ถึง2 ครั้งนะครับตัวต่อมาติดซักเซสเหมือนกันตัวนี้มันมีความสามารถที่บอกมันซักเซสปุ๊บตัวที่ติดซักเซสทั้งหมดจะติดรีซิตแล้วก็มีความสามารถคือสามารถโซบัส1เป็น1 เพอร์เทิร์นได้ให้ตัวมันเองติดซักเซสแค่ตัวเดียวนะแค่ตัวมันเองติดซักเซสเพราะว่าจะทำให้ทั้งสนามถูกโปรเทคไปด้วยรีซิตแค่นั้นเองเวลาไปเจอพวกแคนเผาเดี๋ยวสู้ได้นะครับตัวต่อมาครับตัวหน้าติดรีซิตอยู่แล้วตัวชมดนะครับติดรีซิตอยู่แล้วแล้วก็รับบูทครับ3 ใบนะครับซึ่งตัวนี้มันไม่ติดซักเซสแต่ว่าเอามาช่วยทำเวฟได้นะครับทั้งหมดจะเป็น6 7 8 9 10 11 12นะครับตามนี้ก็ถือว่าเอามาซักเซสรัวๆต่อมาครับเกรด3ก็จะเป็นเบลลี่ครับเบลลี่ร่างใหม่3 ใบเลยนะครับลงมาเคาน์เตอร์บัส1นะครับคอการ์ดจากมือ1 ใบชี้ตัวนั้นบวก 4,000 เมื่อจบเทิร์นจั่วตายแล้วก็มีเทค1ถ้าเจนเบรก2ปุ๊บนะครับมีซักเซส 25,000 แล้วก็มีเจนเบรก2นะครับเจนเบรก2ถ้ายูนิตที่ติดสภาวะซักเซสทั้งหมดเนี่ยถ้าในสนามเราไม่มีเรียกการเนี่ยยูนิตทั้งหมดนะจะเกรดจะสามารถเกรดบวก1นะครับผมนะมันจะบอกว่าเมื่อยูนิตที่อยู่ในสภาพยูนิตทุกใบที่อยู่ในสภาพซักเซสของคุณบวก 4,000 ก่อนนะครับ
ถ้าเทิร์นคุณไม่มีเรียการ์ดนะครับจบการต่อสู้นะครับคุณสามารถจ่ายในการการ์ดบนมือของคุณทั้งหมดนะครับจะมี Tech Continue นะครับในช่องในบนมือนะครับทำการจ่ายคอสไตเนี่ยเกรดจะบวก1ก็ทำให้ทุกตัวเกรดบวก1นั่นแหละนะครับลิงครับลิงตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับนะลิงมันมีความสามารถหลายอย่างมากแล้วคอนติเนียเรียการ์ดเจนเบรก2ยูนิตนี้ไม่ถูกตีฮิตในคอนติเนียในช่องเรียการ์ดเจนเบรก1ติดรีซิตแอคทีฟในช่องเรียการ์ดนะครับเคาน์เตอร์บาร์1จนจบเทิร์นยูนิตนี้ไม่ตายด้วยความสามารถการ์ดก็คือถ้ามันถึงเจนเบรก2ได้แม่งก็อมตะนะครับนะไม่ตายด้วยความสามารถการ์ดติดรีซิตอะไรต่างๆนานานะครับแล้วก็สุดท้ายก็ช้างนะครับเอาช้างมาเล่นนิดนึงนะครับอันนี้ก็เทคเดียวกับรับบูทเอาไว้ช่วยแต่ว่าไม่ได้จั่วแค่นั้นเองสำหรับสไตล์นะครับที่แนะนำมานากันกับคู่หนึ่งตัวใหม่ครับอันนี้ไว้เก็บหลุมได้นะครับใส่ไว้2หรือขยะใส่เยอะกว่านั้นก็ได้นะครับ GR ใหม่ครับไว้หงายแดมคืนไว้ชาร์จคืนนะครับนะใส่ไว้2เหมือนกันนะครับอันนี้สไตล์เปิดครับแมวของ FC ใส่ไว้ใบหนึ่งตัว GR เก่านะครับใส่ไว้ใบหนึ่งไว้รวมพลังให้แวนตีแรงๆแล้วก็ตัวเบลลี่เองนะครับนะที่เป็นสไตล์4ใบนะครับแล้วก็ G การ์ดนก2ใบที่ไว้หงายแดมแล้วก็สุดท้ายก็เป็น G การ์ดอะไรก็ได้นะครับซึ่งเราก็ใส่ไว้อย่างละ1ใบก็ประมาณนี้จริงๆเนี่ยจะไปถ้าอยากใส่ CB อาจจะลด GR ตัวนี้ลงไปก็ได้เพราะดูว่าใช้ค่อนข้างยากเพราะมันอาจจะต้องไปเกมนิดนึงแต่ก็แล้วแต่กรณีของคนเล่นไปแล้วกันนะครับว่าจะชอบใส่ตรงไหนจะพวกสไตล์อย่างเงี้ยก็อาจจะปรับได้ตามความต้องการตัวเองมาที่วิธีการเล่นนะครับวิธีการเล่นเด็กเนี้ยค่อนข้างจะวุ่นวายในระดับหนึ่งเลยนะครับมันจะเล่นได้เมื่อมันขึ้นเกรด3เกรด2ปึ๊บถ้ามันขึ้นเกรด3ได้ก็แน่นอนครับบิ๊กเบลลี่หลายๆคนถามว่าพี่ชุดนี้มันรีตัวแมวที่ชีพถ้าตายแล้วได้เสิร์ฟเกรด3มาทำไมไม่ใส่แล้วใส่เกรด3น้อยๆเหมือนเดิมคือเราไม่ได้ไปเล่นต้นเกมเนี่ยคำนวณแล้วมันไปกินที่เกรด1เยอะซะด้วยซ้ำเราเลยแบบเล่นแบบปกติละกันแล้วก็ถ้าเล่นอย่างนั้นน่ะบางคนมันเล่นตามไม่ได้นะครับจัดตามไปก็ถึงจัดได้ก็เล่นไม่ได้ก็มีโอเควิธีการเล่นเนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันขึ้นอยู่กับสถานการณ์บนมือเยอะสำหรับเจ้าเด็กของGrace Nature เนี่ยทำไมถามว่าขึ้นอยู่กับสภาวะการบนมือเยอะเพราะว่ามันเกิดอะไรได้หลายๆอย่างในเทิร์นเดียวกันมากๆนะครับโอเคก็ถ้าเราจะสไตล์ปุ๊บนะครับก่อนอื่นเลยต้องดูก่อนว่าเรามีกี่แดมคำนวณแดมที่จะใช้ก่อนอะไรต่างๆนานาซึ่งแน่ๆแหละสไตล์มาเราต้องใช้1แดมนะครับนะเพื่อจะให้ชี้1ตัวบวก 4,000 นะครับโอเคสไตล์มาเอาเลยแล้วกันเดี๋ยวเราจะพูดในกรณีที่มันใช้แดมน้อยๆก่อนแล้วกันนะครับมันมีตั้งแต่สไตล์แรกแดมน้อยยันแดมเยอะนะลงเจ้านี่มาก็ได้ครับเป็นสไตล์เปิดที่ดีตัวหนึ่งเคาน์เตอร์บาร์1ครับจริงๆบนมือเรามีอะไรต้องมันเล่นตามบนมือของบนมือแหละแต่ถ้าจะลงมาดีๆก็ลงตัวนี้ก็ได้ครับยูนิตนี้บวก 4,000 นะครับเดี๋ยวขออนุญาตหยิบเคาน์เตอร์เดี๋ยวก็จะงงกันเข้าไปอีกยูนิตนี้บวก 4,000 นะครับตายได้จั่วเดี๋ยวขอเป็นลูกแก้วลูกเต๋าลูกเล็กนะครับเสร็จปุ๊บเราสามารถคอนะครับเรียกการ์ดเพื่อไปคืนคอสให้มันได้อย่างเจ้าตัวนี้แล้วก็โยนเทคให้มันถ้าตีถึง 20,000 นะนี่คือตัวนิ่มนะครับนะแสงสะท้อนนิดนึงเห็นไหมจึ๊บนี่นะโอเคก็เราจะคืนคอให้มันด้วยการเล่นเจ้านี้ก็ได้หรือเราจะไปเล่นตัวอะไรก็ได้อีกเช่นกันนะครับถึง 20,000 ถามว่าถึงไหมถึงนะครับเพราะว่าตีลงมาปุ๊บอันนี้ก็ 20,000 แล้วเดี๋ยวมันชี้ลงมาก็เป็น 24,000 อันนี้ชี้กลับมาได้อีกนะครับก็ทำให้พลังมันมากกว่านั้นได้แต่ถ้าสมมติว่าหลายๆคนมีมือที่ค่อนข้างฟูมีถามว่ามีอะไรแนะนำไหมมีนะครับอาจจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บจริงๆเนี่ยมันควรจะลงอย่างนี้ถ้ามือมันฟูจริงๆจะเป็นอย่างนี้อันนี้โยนเทคให้เจ้านี่นะครับแล้วก็อันนี้ลงซึ่งถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้2แดมแล้วนะครับมันจะใช้2แดมในการเล่นแต่ไม่เป็นไรถ้าเรามีตัวนี้อยู่มันจะสามารถคืนคอสได้นะครับจะสามารถคืนคอสให้กับส่วนนี้ได้เริ่มปุ๊บเราตีก่อนเลยครับตีอันนี้เป็น 13,000 เพราะว่าเทคฐานมันชี้มาให้เป็น 13,000 ชี้1ตัวบวก 4,000 นะครับเราก็ชี้ลงหลังแต่ไม่ได้จั่วนะอะไรที่ไม่จั่วจะเป็นลูกเต๋าลูกใหญ่อันนี้ตี16สกิลเคาน์เตอร์บาร์อีก1อันไอตอนฐานเราใช้เคาน์เตอร์บาร์ไว้1แล้วนี่ใช้เคาน์เตอร์บาร์1เคาน์เตอร์บาร์2แล้วบวกอีก 4,000 เป็น8ลุกนะครับขึ้นมาแล้วก็
อาจจะเอาแวนตีไปก็ได้ครับแวนตีไป31,000นะครับโดยเทคเจ้านี่มันต้องตีเสร็จก่อนนะครับนะมันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้โจมตีแวนการ์ดนะครับสามารถจ่ายค่าคอร์สและจ่ายค่าคอร์ส1 ใบบวก 4,000 นะครับแล้วถ้าให้บวก 4,000 นะครับเมื่อจบเทิร์นนะครับนะพลังตัวนั้นสูงกว่า20,000หรือสูงกว่านะครับจั่วการ์ด1 ใบจนจบเทิร์นโอเคเสร็จปุ๊บเราก็เบิร์นออกมาครับให้มันบวก 4,000มี 4,000 ที่ไม่มีลูกเต๋าเป็นลูกเต๋าเล็กลูกหนึ่งลูกเต๋าใหญ่ลูกหนึ่งทั้งหมดมันจะบวกไป 16,000ได้ทิกอะไรอาจจะโยนในข้างได้สแตนข้างนี้กลับมาแต่ใช้เทคไม่ได้นะถ้าสแตนทั้งยกแถวได้ก็ใช้เทคไม่ได้เพราะว่าเป็นวันเพอร์เทิร์นนั่นเองนะครับนะแล้วก็เขาบอกว่าจริงๆถ้าพลังถึง 20,000เนี่ยคือให้จั่วเลยอันนี้คือไม่แน่ใจว่าให้จั่วตอนไหนอันนี้ลองไปถามใน QA กันเอาเองแล้วกันเพราะถ้าเขียนตามในนี้มันดันมีลูกน้ำนะครับนะก็คือมันจะได้จั่ว1 ใบแน่ๆแหละนะครับนะทีนี้ตีเจ้านี่ก็จะชี้ย้อนกลับมาอีกปึ๊บอีก 4,000 เท่ากับว่าเบสมันจะเริ่มที่ 16,000 ถ้า2ตัวนี้บูทกันมันจะเป็นตี1ตี2 8 3 2 4 6 4 5 20ตี6 24นะครับตีเป็น 40,000 นะครับนะ 16,000 บวก2 4เป็น 40,000 พอดีถ้าได้ชิกเนี่ยมันก็จะบวกพลังขึ้นมาอีกคือปั๊มขึ้นมาอีกแต่จริงๆเราสามารถปิดเจ้านี้ได้ก่อนนะถ้าเราคำนวณพลังได้อยู่แล้วเราสามารถโยนให้มันไปอีกสัก 2,000 อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อให้เกิดพลังคาบเส้นแค่นั้นเองนะครับจบเทิร์นนะครับผมยูนิตนี้ตายนะครับอย่างต่ำๆก็จั่วจากฐาน1จากไอ้นี่1อยู่แล้วนะครับตีเกิน 20,000 ก็หงายแดม1โซชาร์จ1นะครับนะแล้วก็ตายไปแล้วก็เจ้านี่นะครับติดซักเซสแล้วแหละเพราะมันเกิน 20,000 แล้วพอมันเกิน 20,000 นะครับติดซักเซสปุ๊บตายสามารถเสิร์ชเกต2ขึ้นมือ1 ใบก็หาการ์ดขึ้นมือได้1 ใบนะแล้วก็ตัวนี้ถ้าเราต้องการแดมคืนนะครับเราก็สามารถดีไทายตัวมันเองได้นะครับนะแล้วก็หงายแดมคืน1เท่ากับว่าในเทิร์นเนี้ยเราจะได้ใช้แดมฟรีนั่นเองไม่ได้มีผลอะไรมากนะโอเคก็จะเป็นอย่างนี้แต่ถามว่าใช้ตัวนี้มีข้อเสียไหมมีครับมันไม่สามารถเปิดจากสอกได้นะโอเคทีนี้ในเทิร์นหน้าเนี่ยจริงๆเราจะโดนกวาดล้างง่ายมากๆเลยนะบอร์ดเบิร์ดอะไรก็หายไปเยอะมากนะครับในการสไตล์จริงๆถ้าเราแบบเล่นแบบเก่าถ้าสมมติเรากดเขาขึ้นไปได้สัก4-5 แดมอย่างเงี้ย5 แดมแล้วกันนะครับเราก็กดมานากันไปได้เลยเราก็กดมานากันไปได้เลยเพราะว่าตัวมานากันเองมันทำให้เรียกการ์ดตีแรงนะครับแล้วก็1ขึ้นห้ามการ์ดด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าในการเล่นเนี่ยต้องการให้แวนเราตีแรงแล้วเรามีเรียเต็มสนามแล้วก็ไม่โดนเผาอย่างเจอพวกแคนเผาคางเงโร่นะลูกคามิอะไรเงี้ยสามารถใช้เจ้านี้ได้นะครับเพราะว่าเจ้าเนี่ยมันแจกเทคยูนิตทั้งหมดไม่ถูกดีไทายด้วยความสามารถของการ์ดได้นะครับแล้วก็ไปรวมพลังให้แวนตัวเดียวก็พออันนี้ในกรณีที่ต่อมาแต่อันนี้เราเคยทำให้ดูไปแล้วเลยไม่4นะครับหรืออยากให้เรียลุกนะครับนะทีนี้มันเหลือกลางเกมอยู่2ตัวมันคืออยากให้เรียเราลุกขึ้นมาตีได้ครั้งตีฮิตแล้วลุกขึ้นมาตีได้เราจะใช้ตัวนี้นะครับซึ่งมันจะชี้ 4,000 ตัวหนึ่งบวกตัวหนึ่ง 4,000 ไปหนักๆเลยแล้วถ้าตีฮิตจะได้ลุกนะครับนะตีฮิตจะได้ลุกตามตัวมันที่หงายหน้าอยู่แต่ทีเนี้ยอันนี้เป็นช่วงกลางเกมเราเคยบอกไปแล้วเรามาคุยที่ของใหม่ดีกว่านะครับผมในช่วงกลางเกมนิดนึงที่เกือบจะเลทเกมแล้วนะครับเรามีสไตล์ตัวหนึ่งมาแนะนำคือเจ้านี่นะครับตัวนี้เทคมันจะดูมีความใช้ยากนิดนึงนะครับตรงที่ว่ามันเป็นซักเซส 25,000 แล้วถ้ามันติดสภาวะซักเซสเมื่อไหร่เลือกเรียกการ์ดเลือกการ์ดได้ดอกตัวคุณไม่เกิน4 ใบนะครับนำไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณถ้าเลือกถึง4 ใบนะครับคุณเลือกเรียกการ์ดของคุณ1 ใบบวก 4,000 นะครับจบเทิร์นจั่วตายนะโอเคพอลงเจ้านี้มาปุ๊บนะครับเราอาจจะต้องหาตัวมาเล่นนิดนึงเพื่อให้มันติดซักเซส 25,000 ได้แต่ว่าโดยเทคซักเซสของมันนั้นมันเป็นออโต้เมื่อติดเมื่อไหร่มันก็ติดเมื่อนั้นแหละนะครับเราอาจจะเคาน์เตอร์บาร์1ตอนลงเป็นเจ้านี้มานะครับโอเคพอลงเสร็จปุ๊บยูนิตนี้มันไม่ติดซักเซสอยู่แล้วมันเลยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าลงมาเพื่อให้มันไม่โดนเผาเลยแล้วก็ตามตัวนี้มันจะตีแรงนะถ้ามีบนมือก็ให้แนะนำให้ลงตัวนี้แหละนะครับลงมาปุ๊บเจ้านี้บวก 4,000 ก่อนจากเทคของฐานเพราะเรากดเทคฐานให้มันบวก 4,000 เสร็จปุ๊บจริงๆมันก็ 15,000 แล้วแหละถ้าเรากดขนาดนี้ได้นะครับถ้าเราอยากจะปั๊มให้มันแบบตีแรงๆตัวเดียวเลยนะก็มีวิธีอยากได้คอร์สคืนก็เหมือนเดิมครับลงเม่นลงตัวนิ่มให้ตัวนิ่มชี้มันซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คนกันไปว่าจะลงให้หรือเปล่าหรือไม่ลงนะครับลงแล้วกันแล้วก็ชี้ให้เจ้านี่นะครับเขาจะบาร์1ให้มันครับเพื่อให้มันไม่ตายจากผลของเอฟเฟกต์แต่ยังไม่ได้จั่วนะแต่แค่ไม่ตายเฉยๆนะครับ
ต่อมาลงเจ้านี่มาครับชี้1ตัวบวก 4,000 อาจจะไปชี้ให้ตัวนี้นะครับสแปมทิ้งไว้เลยก็ได้ต่อมาครับเริ่มตีเจ้านี่ตีก่อนเลย11บวก8ก็อันนี้ก็19แล้วนะครับแค่นั้นเอง11 8อันนี้ก็19แล้วจริงๆถ้าสมมติว่าก่อนลงเจ้าตัวนาคเนี่ยยัดโตให้มันก่อนมันตีปุ๊บมันถึง 20,000 มันก็ได้หงายแดมชาร์จเลยแต่ถ้าสมมติเราไม่ต้องการตรงนั้นเนี่ยเราเล่นแค่นี้พอก็ได้นะครับนะแล้วข้างนี้ก็ตีครับเป็น16ขออภัยเคาน์เตอร์บาร์1ครับเทิร์นนี้ใช้บาร์อยู่ประมาณที่ประมาณ3บาร์นะครับอีก 4,000ปุ๊บแวนตีครับอันเนี้ยมันเกิน 20,000 แล้วแหละนะครับมันเกิน 20,000 แล้วแต่ไม่ถึง 25,000 ก็ถือว่ายังไม่สักเซสเพราะเรายังไม่ได้บูทนะครับเราสามารถเอาที่ตีไปก่อนก็ได้แต่เจ้าเนี้ยสักเซสละตีนะครับได้ทิกก็โยนข้างนี้หมดครับได้สแตนก็สแตนข้างนู้นกลับมาเหมือนเดิมเอาเจ้านี่ตีครับเป็นตัวสุดท้ายนะครับนะพอเจ้านี่ตีปุ๊บนะครับมันบวกเป็น18นะครับ18บวก12เป็น 30,000 พอดีมันเห็นในนี้ปุ๊บนะครับเราสามารถเก็บดอก4ใบได้พวกนอร์มอนที่ตายไปพวกการ์ดที่ตายไปในเทิร์นที่แล้วหรือทิกเกอร์เนี่ยสามารถไปเรียงไว้ใต้กองนะครับพอเรียงไว้ใต้กองปุ๊บนะครับบวกพลังให้มันอีก 4,000 ก็เท่ากับว่ามันตีเริ่มต้นที่18บวก16นะครับก็เท่ากับ34นั่นเองค่อนข้างแรงนะจริงๆนะถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเรายัดโซก่อนมันเกิน 20,000 อยู่แล้วแหละนะครับแต่อันนี้คือเราตีปุ๊บพอเราตีอันเนี้ยมันจะเกินมันพลังมันจะเกินแล้วนะครับมันจะเป็นเกิน 25,000 ทำให้เจ้าเนี่ยติดสักเลสก็จะถูกโยนกลับมาที่ยูนิตนี้นั่นเองนะครับแต่จริงๆถ้ามันโดนทิกเกอร์ผลมันก็ติดนะเพราะว่ามันจะเพิ่มพลังให้ตัวเองนะครับโอเคก็อันนี้เป็นตัวเก็บหลุมหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากๆเลยจบเทิร์นอย่างเงี้ยตัวเนี้ยมันติดสักเซสเนี่ยมันก็สามารถดีดตัวเองกลับขึ้นมือได้นะครับนำเมื่อจบเทิร์นโดยเข้าสักเซสสามารถนำกลับขึ้นมือได้ก็เท่ากับว่าเราเทิร์นหน้าเราก็เอาไปลงหลังแวนตรงนั้นใหม่ก็ได้โอเคมันก็จะประมาณนี้ครับพอจบเทิร์นปุ๊บนะครับก็จะได้จั่วจากฐาน1จากนี่1แต่ก็ตัวนี้ก็จะไม่ตายเพราะมันถูกโปรเทคไว้นะครับโดนปากิ้งการ์ดตัวนี้ก็ไม่ตายนะเป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับมันไม่ตายผลเอฟเฟกต์ด้วยนั่นเองแต่ค่อนข้างจะแดกแดมพอสมควรนะครับในเทิร์นนี้ตีเกิน 20,000 ก็ได้หงายแดม1โตชาร์จ1แค่นั้นเองนะโอเคทีนี้ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่มันออกมาในชุดเนี้ยมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเอาไว้เล่นนี่เราจะอธิบายแต่ตัวใหม่นะเดี๋ยวท้ายคลิปเราอาจจะปักคลิปเก่าไว้ให้ดูมันเป็นตัวที่ไว้เล่นกับ G Zone ในสภาวะที่ไม่ใช่ G Zone เล่นกับเรียกการในภาวะที่แม่งตายเยอะชิบหายนะครับโดยถ้าเป็นตัวนี้ปุ๊บนะครับเราจะมีวิธีการแนะนำเล่นด้วยวิธีหนึ่งนะครับสมมติสไตล์เป็นตัวนี้มาได้เทิร์นนี้อย่างน้อยๆต้องมี3 Counter Blast แล้วก็2โซนะครับลงเป็นอย่างนี้ปุ๊บไม่มีตัวนี้แล้วกันนะครับนะเพื่อแบบง่ายนิดหนึ่งมี3 Counter Blast 3โซก็ได้ประมาณนั้นนะครับแต่จริงๆถ้าสมมติว่าเราสามารถเติมโซเก็บได้เนี่ยก็ให้เก็บมันไว้ก่อนนะครับคลิปยาวอีกแล้วนะโอเคลงประมาณนี้ก็ได้ครับแล้วก็ลง1ตัวลงมาเพื่อให้มันมีตัวหน้าก็ลงตัวหน้ามาเพื่อให้เจ้าเนี่ยมันติดในส่วนของเทค Success นะครับนะพอมันติด Success ปุ๊บตอนมันตีมันจะติด Success ทันทีเพราะมันเป็น 20,000 เป๊ะนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ติดก็ไม่เป็นไรแต่ลงมาตอนนี้มัน 13,000 แล้วนะครับ 13,000 ครับโจมตีแวนการ์ดไปก่อนเลยแต่ยังไม่ติด Success ก็ไม่ได้ตีไปเฉยๆนะจริงๆเนี่ยมันตีได้หลายแบบมากบางคนอาจจะถ้าอยากให้เทคมันเกิดจริงๆเนี่ยอาจจะตีระบูทไปเลยก็ได้เพราะว่ามันตัวมันโทษทีตัวมันบวก 4,000 อยู่แล้วแล้วก็อีกทีหนึ่งเจ้านาคลงมาให้ 4,000 ปึ๊บเป็นอย่างนี้แล้วกันเอาตัวมันตีไปก่อนเลยนะครับโซบาส1ถ้าพลังมันเกินถึงขนาดนี้ไม่ต้องใช้เทคเจ้านี้โซบาสออกก็ได้นะครับโซบาส1บวกอีก2ตัวละ 4,000 ครับแล้วก็ตบเทิร์นจั่วตายขั้นตอนจะยุ่งยากนิดนึงนะตามภาษาเกรสเนเจอร์เราไปชี้ฟางนู้นหมดเลยก็ได้นะครับอันนี้เราตีไปเสร็จปุ๊บมันจะเป็น16 20 24นะครับเป็น24พอตีเสร็จปุ๊บเอาข้างนี้ตีครับ16บวก20 24เท่ากันเขาได้บาร์1เจ้านี้ลุกนะจบเทิร์นจั่วตายจากเทคของเจ้านี่นะครับอันนี้ตีถ้าเกิดตีไปแล้วโชคดีได้สแตนเจ้านี่กลับมาได้ยังเล่นได้แต่ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรช่างมันนะครับนะก็อันเนี้ยมันจะเป็นที่12เป็น21นะครับถ้าได้ทิกก็
ได้มากสุดถึง 36,000 ถ้าได้3ทิกเกิดได้3ทิกนะครับตีสุดท้ายว่าไปนะครับพอจบเทิร์นนะครับสไตล์มันจะถูกเอาออกไปนะครับโดยไอเทคเจ้าตัวเนี้ยมันเกิดตอนสไตล์เอานี่แหละนะครับนะมันเกิดตอนสไตล์เอาเพราะว่ามันบอกว่าถ้ามันกลับถูช่องGโซนนะครับจากช่องแวนการ์ดเป็นเจนเบรก3ก็คือต้องใช้อย่างช่วงประมาณกลางเกมอย่างนี้แหละนะครับสามารถจ่ายค่าคอร์สจ่ายค่าคอร์สเมื่อจบเทิร์นนั้นเลือกเรียกการ์ดทั้งหมดของคุณรีทายยูนิตเหล่านั้นนะครับต่อจำนวนการ์ดที่ถูกรีทายด้วยความสามารถที่1ใบโจการ์ด1ใบแล้วก็หงายแดมแล้วก็โซชาร์จคืนนะครับมันบอกว่าเลือกเรียกการ์ดทั้งหมดของคุณรีทายทิ้งทีเนี้ยเทคหลายๆอย่างมันจะเกิดพร้อมกันเราจะกดเทคเจ้านี้ก่อนก็ได้หรือจะกดเทคใครก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าสไตล์มันเอาปุ๊บมันสามารถกดเทคนู้นเทคนี้ได้ถ้าสมมุติจะกดจริงๆก็จะแนะนำว่าให้กดเจ้านี้ก่อนเพราะดีดเจ้านี้ขึ้นมือมาก่อน 20,000 กดเทคเจ้านี้ครับเคาน์เตอร์บาร์1โซบาร์1รีทายทิ้งนะครับเราจะรีทายทิ้งทั้งหมด4ใบ1 2 3 4 4ใบนี้แล้วก็จะจั่ว4หงายแดม4ชาร์จ4นะครับเพราะว่ามันอย่างที่บอกไปคือมันบอกว่ารีทายเลือกต่อจำนวนเลือกเรียกการ์ดทั้งหมดของคุณนะครับรีทายอยู่ในนั้นต่อจำนวนทั้งหมดปุ๊บไอ้พวกนี้ถูกตายหมดแล้วพอตายหมดเสร็จปุ๊บไอ้นี่ถูกโปรเทคด้วยเทคของมันเองเมื่อแวนเป็นบิ๊กเบลลี่ไอ้เจ้านี่มันตายได้จั่วอีก2อันนี้ได้จั่ว4ก่อนนะอันนี้ได้จั่วอีก2นะครับเพราะว่ามันจากเทคฐานแล้วก็จากเทคของตัวรับบูทนะครับรับบูทตายนะครับนะแล้วก็เจ้านี้ตายแค่นั้นเองก็จะถือได้ว่าจั่ว6นะครับตัวเนี้ยมันค่อนข้างง่ายแล้วก็ยังมีเจ้านี้ดีดกลับขึ้นมือมาอีกใบหนึ่งและในระหว่างที่ก่อนยูนิตเหล่านี้จะตายสมมติแทรกใหม่ก่อนยูนิตเหล่านี้จะตายเนี่ยแต่จริงๆแนะนำว่าให้ฆ่ามันทิ้งไว้ก่อนแต่ถ้าสมมติว่าอยากจั่วอย่างเงี้ยมันต้องเชื่อตัวซักเซส2ตัวแต่ว่าในสนามเรามีไม่ถึงก็ไม่เป็นไรถ้าสมมติจะเอา PG แต่อย่างเงี้ยก็คือว่าเยอะแล้วนะครับยังไงก็ค่อนข้างหา PG จากกองได้แน่ๆนะครับในระดับหนึ่งเลยเพราะมันจั่วหนักมากแล้วก็จบเทิร์นไปนะครับเทิร์นหน้าถ้าสมมติว่าหลังจากนี้เจนเบรก2ทำการสไตล์ถ้าเราเคลียร์ตัวนี้ทิ้งได้หรือว่ายูนิตนี้โดนเผาทิ้งนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างจะยากนิดนึงในการทำให้มันตายเพราะมันแดนติดบิ๊กเบลลี่ปุ๊บมันจะเป็นภาวะนี้ตลอดนะครับก็สามารถทิ้งสไลด์ฟรีได้หรือก็ว่าไปนะครับโอเคประมาณนี้การสำหรับเด็กนี้นะครับก็เป็นเด็กของ Big Belly ใหม่ที่ออกมาซึ่งก็มีตัวออกมาช่วยตัวมันเองออกมาช่วยในการเล่นให้ฐานเล่นง่ายสไตล์ต่างๆนานาซัพพอร์ตให้เล่นได้เลยระยะยาวเก็บของได้บุกโจมตีต่อเนื่องได้เพิ่มเทิร์นให้เราทำการเล่นได้นั่นเองนะครับนะคือมันไม่ได้เอ็กซ์ตร้าเทิร์นหรอกแต่ว่าเพิ่มเทิร์นให้เราเล่นได้แบบยาวขึ้นเวลาโดนยื้อแค่นั้นเองนะครับอย่างเช่นเคยผมถ้าชอบกดไลค์ตามกดซับสไครป์ฝากเพจเราช่องเราเป็นการไฟไทยแลนด์แท็บชาแนลจะมีคลิปนะครับเด็กโปรไฟล์อย่างนี้ดูแน่นอนครับผมสุดท้ายนี้ขอบคุณร้านทีจาไม่กับวันต้าชั้น5บุญเพจเราช่องเราช่วงวันการเป็นทางการและใครสนใจสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อที่เพจแท็บช็อปลิงก์อยู่ในเดสคริปชั่นข้างล่างเลยวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าพวกเราสวัสดีครับ